สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กับผมคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดน้ำพลาสติกครับขวด 1.5 ลิตรขวดใหญ่ที่เราหลังจากดื่มกินแล้วเราไม่ได้ใช้จะนำขวดเนี่ยมาทำเป็นกระถางปลูกต้นไม้กระถางประหยัดน้ำกันนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากขวดพลาสติกครับผม